สวัสดีครับผมเชฟกอบชาแนลคนรูปหล่อคนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้สิพามากินนี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแซ่บๆครับแคบหมูอันนี้น้ำซุปครับมันหล่นก็เลยเอามาใส่นี่ไว้มาครับกินได้ครับพี่น้องกินน้ำมันครับเส้นเล็กแซ่บๆหมูตุ๋นหลายๆลูกชิ้นหลายๆข้าวขนาดมันไม่ตะเกียบครับเสียงรถเสียงลากสิร้านได้จังหน่อยใส่เลยครับน้ำซุปเผ็ดจังแซ่บผักกับบ่มีครับมื้อนี้หาบ่ได้หาผักบ่ได้เสียดายครับเอาจริงว่าหาหัวละพามากินกับบ่ได้ซ้ำมากินกันแบบแซ่บครับพ่อแม่พี่น้องใส่ลงน้ำซุปนี่แซ่บครับ
ล่อยู่หายผลกินเบิดลงท่านหนึ่งเต็มที่เลยป่ะเนี่ยเอาล่ะครับลากันไปเพียงซ้ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมเด้อครับเชฟกอบชาแนลสวัสดีครับ